นี่นะวัดหลังโรงพยาบาล จ้าผู้หมุนตะกี้เนาะผู้ลอยน่ะผู้ลอยเล่าละวะมีผีตายหูมาน้ำตัวนี่ละวะสวัสดีค่ะเมื่อนี้นะคะจะมาฟังประสบการณ์จริงเรื่องจริงจากคุณอาวาสนาคลีล้วนนะคะเป็นประสบการณ์จริงครั้งแรกในการไปทำงานกรุงเทพมหานครเพื่อนก็สิมาเว้าเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเข้าไปทำงานกรุงเทพเป็นเรื่องเล่าจังได๋มื้อนี้ก็เฮาก็สิมาฟังเพิ่นเว้ามื้อนี้ได้อจ้ะ14 ปีเนาะประมาณ14 ปีนี่แหละได้ไปทำงานอยู่กรุงเทพเริ่มแรกเลยก็คือโรงเรียนประถมจบประถม6นี่แหละจบป.6 ที่แรกกับอีโพกับอีเบนี่พ่อแม่เนาะจ้าอีโพกับอีเบถามว่ามึงสิเรียนต่อบ่มึงสิบ่เรียนคันมึงเรียนต่อมึงก็เรียนคือเราให้โอกาสลูกทุกคนมีเอ้ยแล้วก็มีน้องชายเอ้ยกับน้องสิเรียนเจ้าของนี่เห็นว่าบ่เรียนคันมึงบ่เรียนมึงมาเลี้ยงควายก็เลยเลือกว่ามาเลี้ยงควายเล่นปึกเด้เล่นบ่เก่งเล่นจังไดก็บ่สู้เขาเป็นคนที่ปึกแล้วก็อีปึกปันที่สุดแล้วประจำห้องคิดเอาหรือว่าปึกอีหลีนั่น ปึกอีหลีบ่ได้คือเอาเลยเขียนบ่ออกอ่านบ่ออกเขียนบ่ได้พุ่นล่ะก็เลยตัดสินใจว่าบ่เรียนเพราะว่าเรียนไปก็บ่สู้เขาดอกเรียนไปก็ไปบ่ได้คือเก่าก็เลยว่าสิเอามาเลี้ยงควายก็เลี้ยงอีหลีเลี้ยงควายก็ได้เพราะว่าเดิมทีก็เลี้ยงอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์อีโบอีเบเราก็เลี้ยงวันจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์เฮาก็ไปเลี้ยงควายอยู่แล้วบัดนี้ก็เลี้ยงมามันก็ขี้คร้านตัวเนาะอยากไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเด้เป็นเด็กน้อยอยากกินอยากไปกรุงเทพหมู่กองกับบางคนก็เรียนบางคนก็ไปทำงานกรุงเทพบางคนก็ไปอยู่นำพ่อแม่อยู่กรุงเทพนี่บัดมาเขามาบ้านแต่ละเทื่อเขามาเว้าให้ฟังคืออยากไปแฮงอยากไปเบิ่งอยากไปฮู้อยากไปเฮ็ดมันสิเป็นจังได๋แต่เราคือความเขาเว้าอยู่บ่เฮ็ดจังได๋สิได้ไปเนาะวันนี้ก็อยากไปแล้ววันนี้มีพี่น้องข้างบ้านหั่นเขาเจ้ามาจากกรุงเทพเขาเจ้าก็เลยว่ามึงสิไปนำกูอยู่บ่อาจารย์มีอยู่เด้เขาอยากได้อยู่ไปเลี้ยงน้องไปเลี้ยงน้องว่าซั่นน้อง2คนกำลังเรียนหนังสือผู้นึงอยู่ประถมผู้นึงอยู่อนุบาลไปว่าซั่นแต่เงินเดือนบ่หลายดอกเงินเดือน500แต่แต่ก็อยากไปเนาะอยากไปได้เท่าใดก็ย่าว่าแต่มีมองนอนมองกินกินฟรีอยู่ฟรีว่าจะบ่ได้เลี้ยงควายว่าจะบ่ได้เลี้ยงควายไปเลี้ยงคนบัดนี้ไปเลี้ยงคนจากเลี้ยงควายไปเลี้ยงควายไปเลี้ยงคนไปเขาก็บ่ได้ให้เฮ็ดหยังหลายดอกก็บ่ได้ทุกข์ได้ยากดอกไปรับไปส่งแล้วก็พาน้องเฮ็ดการบ้านไปรับไปส่งอยู่โรงเรียนก็บ่ไกลดอกย่างไปอยู่ซอยถัดไปหั่นล่ะย่างไปรับย่างไปส่งไปทำงานอยู่หม้องใดของกรุงเทพอยู่ราชเทวีอยู่ราชเทวีไปอยู่หั่นได้จักเดือน 2-3 เดือนนี่ล่ะก็มีหลายคนที่อยู่หั่นมีรุ่นพี่อยู่ผู้หญิงอยู่หั่น3คนก็4กับเฮา4กับอานี่ล่ะจ้ะอาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกผู้นึงหั่นสิมีหน้าที่หุงหาอาหารเป็นแม่บ้านอีผู้นึงก็สิมีพวกหน้าที่ซักผ้าซักแพร่หยังแต่ว่าเป็นหางตำแหน่งแต่ก็เฮ็ดทั่วไปซอยๆกันคือเก่าอยู่ไปมันก็พออยู่ดอกอยู่ไปล่ะมันก็ติดแล้วเนาะติดหมู่ติดกองก็ด้วยความอยากม่วนจังหินแต่มื้อนั้นก็เป็นบังเอิญม่วนนี่ได้มื้อน่ะอยากม่วนขึ้นพากันไปขึ้นไปเปิดเทปร้องเพลงอยู่เทิงดาดฟ้าหาแนวกินไปกิน5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็บ่ลงมาเอาส้มเอาหยังมาขึ้นไปกินเปิดเพลงร้องเพลงอยู่เทิงเป็นโมนเป็นพิเศษมื้อนั้นคือจังได๋บุคือมันมีแนวโดนจิตโดนใจให้เป็นมื้อใดบุพากันขึ้นไปเปิดเพลงร้องเพลงแต่ว่ามองนอนสิอยู่ชั้นที่4แล้วก็มันสิมีดาดฟ้าเนาะถึงเนาะแล้ววันนี้หั่นเฒ่าแก่นี่สินอนอยู่ชั้นที่3ห้องน้ำที่เฮาใช้มันสิอยู่ชั้นที่2ช่างเบิดมีจักสัน4ชั้นนอนร่วมกันออก4คนแต่เป็นผู้หญิงเบิดนอนร่วมกันอยู่4คนก็กินส้มกินแซวอีหยังอิ่มเรียบร้อยแล้วก็มานอนประมาณ 6 ทุ่มนี่ล่ะเข้ามานอนเจ็บท้องแล้ววันนี้ก็ปวดท้ายเนาะจ้ะปวดท้ายส่วนซุ่มเอ้ยพาลงมายานตรงน้ำอยู่ชั้น2นี่จ้ะยานก็ส่วนไผบ่มีไผพาลงมาจักคนมึงจะไปมึงก็ไปลูกผู้เดียวกูสินอนแล้วซั่นก็ลงมาแหละลงมา
จากสัน4มาหาสัน3สัน3ก็ลงมาหาสัน2มาฮอดสัน2ลงคันใดยังบ่เบิดประมาณ5คันอย่างที่รถคันใดก็สิเป็นห้องน้ำเห็นผู้หลาย2คนเอ้ามันเป็นอะไรนะโอ้ยก็บ่จักแล้วเนาะจะเข้ามาแบบใดก็เห็นเขาแล้วก็สิหันตู่กลับขึ้นแล่นขึ้นบันไดวินาทีนั้นน่ะตกใจเนาะยานมีแต่สิหนีให้มันวิทย์เขาอ่ะนะที่กลับขึ้นไปหาจุมเอยอยู่ตรงเทิงขึ้นบ่วิทย์แล้วก็กำขาเนาะดึงจับขาได้เขาก็ดึงไหลแล้วลงบันไดเอาแล้วปวดท้องตอนนั้นมันเป็นจังได๋หวยมันก็สิลือบ่เนาะแต่จังบ่รู้ตอนใดแล้วเนาะแล้วคนมันปวดแห้งเนาะจักจักมันออตอนใดแต่ว่าเขาจับลงมาเลยค่ะบ่ได้สรุปเขาทุบท้ายถ้อยที่เป็นปืนบ่ฮื้อไม้ค้อนก็บ่รู้เขาทุบแล้วมันสิมึนไปเบิดเลยแต่ว่ายังได้สติแต่ก็มีสติอยู่ว่าเขาจับเขาเฮ็ดหยังเขาทุบท้ายถ้อยแล้วบัดนี้เขาก็เอากุญแจคือกุญแจตำรวจมาใส่บะไลหลังจังซี่แต่ก็ยังมีสติอยู่พี่นี่ใส่บะไลหลังแล้วเขาก็เอาไม้เอาอีหยังบ่รู้ล่ะงัดปะแล้วก็เอาไปพาขี้ริ้วยัดปะไว้อุดปะไว้พาขี้ริ้วพาขี้ริ้วเสียโตนพาขี้ริ้วเสียโตยัดปะไว้แล้วก็ยังบ่พอมามัดขา2ขาแล้วก็เอาขึ้นมามัดใส่กันกับแขนนี่หิ้วไปปานนั้นติบะไลหลังเจ็บเบิดมือแต่ก็ฮู้จักห้องมืออยู่แต่ก็เอ็นหยังบ่ได้เนาะมันเป็นมึนเป็นซ่าไปเบิดบ่ได้สลบแต่ว่าคิดว่ารู้สึกตัวเบิดขวญกูอย่างเขาหิ้วไปไว้เขาหิ้วไปเติงไว้อยู่บนข้างห้องน้ำมันสิเป็นซอกน้อยๆดอกไปเติงไว้ในหั่นล่ะย่านตายย่านแต่เขาก็เที่ยวมาอ่างนั่นหูดังเฮานี่อ่างจมูกเฮานี่เที่ยวมาเบิ่งลมหายใจเฮาว่าตายดีบ่ไปสิค่ะคิดแต่ว่าเขายันเฮาฟื้นเฮาก็เลยแกล้งตายไปเลยกั้นหายใจกั้นหายใจมาย่ำใดก็กั้นหายใจมาย่ำใดก็กั้นหายใจบัดคอนที่แจ้งประมาณตี 4 ตี 5มันมาอ่างไว้โดดโพดมันสิมาสอบมึงเฮาในนี้มาซ้อมมาจอบตลอดว่าเฮามีสติอีบ่หั่นน่ะเฮาบ่คือแต่ว่าคันมีสติยันมันซ้ำเนาะมันจะให้ตายหั่นน่ะคือว่าความยานของเฮาเนาะกันหายใจแล้วเธอสุดท้ายนี่มันกันมันเอาไว้โดดโพดแม่มือมันก็เลยค่อยๆผ่อนลมหายใจออกแต่ว่ามันคนตัวมันก็ได้มันก็ฮู้จักว่ามันสิรู้สึกแล้วรู้สึกถึงลมหายใจเฮานะวันนี้มันส่งเสียงเว้านำกันเป็นภาษาจีนหน่วยภาษาไทยบ่เป็นคนเป็นภาษาจีนที่มันคุยกันใจความหั่นให้คิดเอาเองนี่ก็คือว่ามันยังบ่ทันได้ตายหั่นนะคิดว่าเด้มันน่าจะเว้าแบบนั้นล่ะแล้วมันก็บ่ได้มาอันนี้เลยแต่ผ้าที่อุดป้าไว้มันก็พอเอาลิ้นดันแล้วออกได้อยู่ดอกแต่หาบ่เอาออกยานมันมายัดไตเข้าไปอีกมากินหัวนะคะยานมันมายัดเข้าไปอีกบัดนี้หันตี 5ประมาณตี 5ก็นอนอยู่หั่นล่ะถ้าให้คนมาซอยก็คิดว่าถ้ามันแจ้งนี่หั่นก็สิซุ่มเอ้ยน่ะก็สิลงมาเขาก็อาจสิเห็นความผิดปกติหรือว่าเดี๋ยวจังสิเอามันกับโจมันก็บ่ยอมเอาไปบ่จังสิเอาผ้าออกคิดว่านี่คิดว่าถ้าได้ยินเสียงหมู่สิประมาณตี 5นี่ก็ได้ยินข้างบ้านได้ยินแล้วเขาก็เริ่มลุกไหม้กับเขาก็หุงหาอาหารแล้วเนาะได้ยินเสียงพกๆเป๊กๆแล้วเมื่อเดียวได้ยินเสียงตีนลงบันไดมาน่าจะเป็นเอ้ยที่มีหน้าที่นึ่งข้าวหุงข้าวหั่นล่ะจ้ะลงมาตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้ห้องแล้วดอกแล้วลงมากายเข้าไปละลงมาชั้น2นี่กายอาไปแล้วสิไปลงชั้นที่1ละจ้ะเพราะว่าครูนี่หันอยู่ชั้นที่1ครูนี่มองมันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ชั้นที่1แล้วบัดนี้มื้อเดียวได้ยินเสียงปืนเสียงปืนนี่3นัดนิ่งนะเสียงปืน3นัดได้ยินเสียงฮ้องเธอเดียวไปบางใหญ่เลยได้ยินเสียงฮ้องเธอเดียวเท่านั้นแล้วก็เฮาก็ฮู้จักพอได้ยินเหตุการณ์เบิดส่วนทุกอย่างแล้วประมาณอีก20นาทีนี่ล่ะมีเอ้ยผู้นึงลงมาแล้วสิมาซักผ้านะจ้ะแล้วลงมาเสียงฮ้องเราลิเลิศเลยแล้วมาเห็นศพเอ้ยที่ตายอ่ะจ้ะโหเรานี่พาดบันไดเลยโหเรานี่ยอดลงบันไดคือคล้ายๆอันนี้เป็นพื้นอันนี้จะเป็นบันไดลงมานี่โหเราที่พาดลงมานี่เลยตีนแล้วที่ยาวไปทางพุ่นแล้วบัดนี้สมมุติอันนี้เนาะสมมุตินี่ลงมา
มันที่เป็นมานี่แล้วก็ที่เป็นบันไดขึ้นนี่มองเฮาสื่อเฮาเลยอยู่นี่ จ้ะ ประมาณนี้ ก็ได้ยินเบิดหั้นนะเพราะว่ามันยังอยู่สัตว์เดียวกันอยู่แล้ววันนี้ผู้ลงมาเห็นก็เลยแล่นขึ้นไปบ่เฒ่าแก่แล่นขึ้นไปบ่เฒ่าแก่ก็แจ้งตำรวจแจ้งอหย่างตำรวจก็มาพี่มาไกลเกลี่ยสถานการณ์พี่มาเบิ่งสถานการณ์มันเป็นจังไดตำรวจมาหลายคนอยู่ จ้ะ ก็จังได้เอาลิ้นดันอันนี้ตาอุ้ยในปลาอันออมซอยค่อยเนี่ย ผู้ไทยเนาะมีแต่ผู้ไทยมีแต่อย่าง ผู้ไทยเนาะไปอยู่น้ำกัดนะซอยแน่เขาเจ้าก็ไปซอยตำรวจไปซอย เขาก็ออกมาสอบถามหลายอันหลายอย่าง เขาก็ถามบ้าน เขาไม่ได้ถามดอก เขาได้กิน โอ้ยคนเจ็บท้องเนาะมันก็ออกเบิดแล้ว เขาได้กินนะหนูตำรวจจะพาไปโรงพยาบาลนะเขาบอกแล้วก็ไปให้ปากคำนะกับตำรวจนั่ไปโรงพยาบาล บ่แม่นเป็นน้ำชีแต่แล้วเขาจะบ่ ประมาณนั้นล่ะ เราก็ได้กินกันเลยว่ะแต่ว่าก่อนไปเนี่ยหนูไปทำความสะอาดก่อนไป เขาก็เข้าห้องน้ำก็ไปหาเสื้อผ้ามาให้ใส่ แต่ว่าก็เป็นแผลเป็นอย่างเลือดก็เต็มอย่างในหัวนี่มีแต่เลือดเนาะน้ำปลานี่นะครับก็เลยไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วตำรวจก็เลยสิพาไปโรงพยาบาลจ้ะแต่ว่าก่อนไปโรงพยาบาลนี่ตำรวจเพิ่นสิเฮ็ดกลหรือเฮ็ดอีหยังของเพิ่นแล้วเพิ่นจูงนี่หั่นข้ามศพ นางข้ามเลย ข้ามศพ3เถอ ตำรวจได้บ่ ตำรวจจูงพาข้ามเลย พาข้ามเลยบ่เว้าบ่หยัง บ่ สอบบ่มีนาทีนั้นน่ะ ช็อกแล้วเนาะแต่ผู้มาเห็นก่อนน่ะน่าจะช็อกกว่า แม่นบ่ แล้วสิขวัญเสียกว่าอยู่ อันนี้เขารู้อยู่แล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงครับก็จังเป็นโจรปล้นร้านแน่นอนอย่างนี้นะความคิดจ้ะบัดนี้ก็เพิ่นก็พาข้ามศพแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็พาลงมาจูงแขนลงมาแล้วปะเพิ่นถามว่าอายุเท่าใดกันจังซี่ถึงว่าจังไดอยู่บ้านใดอยู่หมู่บ้านใดจังหวัดใดอำเภอใดเฮาก็บอกไป แต่ว่าเฒ่าแก่ให้บอกว่าอายุ15ปีตอนนั้นยัง14อยู่ยังบ่หาบัตรประชาชนก็ยังบ่ทันมีจ้ะอันที่ไปบ้านนี้ก็ไปโรงพยาบาลเพิ่นพาไปโรงพยาบาลพญาไทไปโรงพยาบาลพญาไทเพิ่นก็ไปทำแผลนี่ละไปยิบนี่ป้าที่นี่จ้ะยิบ3เข็มแล้วก็หัวนี่ก็แตะเพิ่นเอาท้ายทอยปืนทุบท้ายทอยแต่นึงยิบ3เข็มแล้วก็ให้ปากคำอยู่ตำรวจก็อยู่ให้ปากคำบ่ได้ไปสน.ดอกเพิ่นก็ให้ปากคำอยู่โรงพยาบาลเลยจ้ะแต่ว่าหมอก็บอกอยู่ว่าถ้ากลับบ้านไปแล้วมีอาการหรืออาเจียนนะปวดหัวแห้งปวดหัวยันรุนแรงให้ฟ้ามาหาหมอให้มาโรงพยาบาลด่วนเด้อว่าซั่นก็ตอนนั้นมันบ่เป็นหยังบ่ได้เจ็บได้หยังเนาะก็ให้ป้าคำอีหยังเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านได้พี่มานอนนี่มื้อนึงก็บ่ฮอดมื้อดอกประมาณ6 ทุ่มตี 1ปวดหัวแห้งปวดหัวหาผม มีอาการคือหมอเว้าทุกอย่าง มีเบิดหาผมที่แรกว่าสิอยู่ให้มันแจ้งแต่คนนึงที่ไปหาหมอมันทนบ่ได้ก็เลยไปเบิ่งนายวันนี้ที่อยู่นำอันน่ะก็เลยไปบ่เฒ่าแก่ก็เลยพาไปโรงพยาบาลแต่บ่ได้ไปโรงพยาบาลพญาไทไปโรงพยาบาลตำรวจย้ายโรงพยาบาลย้ายโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลตำรวจไปโรงพยาบาลตำรวจเขาก็เอาเข้าเอ็กซเรย์เฮ็ดทุกแนวก็ว่าบ่เป็นหยังเขาก็ให้ยาแก้ปวดกับฉีดยาแล้วเท่าก็ปวดแล้วก็กลับมามันก็บ่หายมันยังปวดอยู่คือเก่าหะก็หะบัดนี้ตื่นมาย้ายโรงพยาบาลบัดนี้ไปโรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลกลางกรุงเทพ อยู่กรุงเทพไปนอนอยู่หั่นได้2 คืนอีโบไปบัดนี้เอาลงไปหับ หนูจักได้จังได๋ ถามเล่าแล้วว่าฮู้จักได้จังไดว่าค่อยเกิดอุบัติเหตุที่ว่าโจรปล้นร้านอีหยังจังซี่แล้วว่าปวีนั่นไปคำตะกาไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารกินข้าวอยู่ร้านอาหารแล้วมีหนังสือพิมพ์เนาะสมัยนั้นเนาะร้านอาหารนั้นได้ก็สิมีหนังสือพิมพ์ให้อ่านเราละอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเราว่าเราเลยซื้อหนังสือพิมพ์นั้นมาเราอ่านแล้วเราสงสัยว่าเด็กหญิงแม่นเด็กหญิงเขาให้คิดตัวเนาะนางสาวเขาให้คิดตัวว่าอายุ15 ปีก็เป็นนางสาวแล้วนางสาววาสนาคัทธสิงห์นามสกุลพ่ออยู่ตอนนั้นคัทธสิงห์นางสาววาสนาคัทธสิงห์ปวีแล้วก็เลยถือหนังสือนั้นมาหาอีโบกับอีเวว่าไอ้ซ้ายอันนามสกุลอีนี่น้อยอันนี้มันคือนามสกุลเจ้าแท้หั่นน่ะ แต่ว่าเรายังบ่เบิ่งรูปมันบ่
แล้วก็บ่ฮู้จักคือกันบ่าวีหันเพราะว่าเราเป็นคนที่ไปกรุงเทพกรุงไทยเป็นสาวกรุงเทพเด้อโดนๆถึงมาบ้านรู้แต่พ่อกับแม่ว่านามสกุลพัทสิงห์จ้ามานี่หั่นอีนี่น้อยอันนี้มันคือนามสกุลคือเจ้าแท้ไอ้ที่ซ้ายว่าซั่นอีโหก็เลยเบิ่งรูปอยู่ผ่านหัวข่าวหั่นน่ะนั่งรถเข็นอยู่ที่โรงพยาบาล ตกใจอีโห ทางบ้าน อีโพกับอีเบเห็นโอ้ยเราให้เราสอบเราให้ว่าเฮาสิเป็นหลายแรงนะมันผ่านหัวข่าวมันก็เกินจริงได้ อันจำได้นี่เท่าที่จำได้หันคือผ่านหัวข่าวหันว่าขวานแทกป้า ควานแทรกป้า แทะป้าแทะท้ายถ้อยขี้แต่ขี้แตน ขี้แต่ดิเซอร์เยอะ คือเขาผ่านหัวข่าวนะคือเขาเขียนข่าวเขาเขียนเกินจริงอยู่แล้วเนาะ ด่าแม่น ทางบ้านก็ตกใจที่ละบาทนี่หันแม่นไผกระถามอีเบเงินค่ำกับบ่มีลงไปหากู้เงินยืมเงินให้อีโบลงไปฮับอีโบแล้วก็นั่งรถไฟไปสมัยนั้นหันรถประจำทางก็ยังอึดแน่อยู่ไปขึ้นรถไฟอยู่อุดรขี่รถบัสไปขึ้นรถไฟอยู่อุดรนั่งรถไฟลงไปฮับไปตอนนั้นก็อยู่โรงพยาบาลกลางแล้วก็มันก็ยังบ่ทันได้หูจักว่าเป็นหยังหูจักปวดหูแห้งหั่นนะก็ยังหาสาเหตุบ่พอ ไปทราบโรงพยาบาลบ่ฮู้จักเลย จักปวดหูแต่ว่าหายังบ่ฮู้จักสาเหตุก็รู้แต่ว่าอันมองเฮาหยิบนี่แหละหั่นนะคือมันยังบ่แสดงอาการบ่รู้ได้อีโพก็เลยว่าอยากขอมือรักษาอยู่บ้านอีโพก็เลยขอมาเฒ่าแก่ก็เลยให้ค่าทำขวัญ 3,000 สมัยนั้น 3,000บ่ได้น้อยเด้ สกระทั่งซ้ำ30,000บาทเฮา ประมาณนั้นล่ะ500ก็ยังซ้ำ 5,000มันน้องเงินเดือน500เงินเดือน500สมัยนั้นก็เลยมาอยู่บ้านก็ยังปวดอยู่คือเก่าเป็นไผมาเยี่ยมหมู่กองหมู่อีผู้หมู่อีเบะหมู่กองเจ้าของไปเยี่ยมก็บ่อยากพบปะหมู่คนบ่อยากเห็นหน้าเป็นรำคาญนะบ่อยากเห็นไผรำคาญฮอดผู้ฮอดคนเขาไปเยี่ยมก็ได้เจ็บปวดยังบ่เศร้าอีเบะแล้วก็เลยพาไปโรงพยาบาลคำตะกาโรงพยาบาลคำตะกาก็เอาบ่ไหวก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลอาจารย์ฟันอันอยู่พันนาอยู่พันนาไปรักษาตัวอยู่หั่นละอาทิตย์หนึ่งเขาซ่องไปสายบ่ได้เอ็กซเรย์ แค่ซ่องไฟ ซ่องไปสายในตาหมออาจารย์ฟันซ่องไปสายใส่ตาอาปะเท่านั้นแหละที่เขาตรวจเยื่อหุ้มสมองอักเสบว่าซั่น โอ้เก่งก็หมออยู่อันกรุงเทพบนตัวนี้เนาะของกรุงเทพบัก3โรงพยาบาล เอ็กซเรย์อีหยังก็3โรงพยาบาลยังบ่รู้สาเหตุว่าเป็นหยังนะอันนี้ส่องไฟสายใต้ตากับปะซื่อนี่ให้อาปะกับส่องตีตาเฮาเบิ่งซื่อๆนี่ว่าเยื่อหุ้มสมองอักเสบมันก็ต่างกันอยู่เนาะหมอนี่ก็ได้ก็เลยว่าสิล่ะก็รักษาอยู่มันประมาณอาทิตย์นึงนี่ล่ะนอนอยู่โรงพยาบาลก็ใครแน่แล้วอีเบก็เลยพามาอยู่บ้านก็เป็นเชิงซึมเป็นเบอร์โลกเป็นบ่อยากเว้าน้ำผู้น้ำคนแต่ว่ากินนี่กินหลายคือมีผู้กินนำนี่ แน่นบ่ เอาหยังมาให้อีเบเอาเอ็ดหยังมาให้กินเบิดกินจนคือบ่ฮู้จักอิ่มหั่นนะกินเข้าไปก็คือมันเทลงซางนี่แหมอีเบละผิดปกติแล้วเราอ่ะมันบ่คือเก่าแล้วเราก็เลยพาไปหาพระนี่นะวัดหลังโรงพยาบาล จ้า ผู้หมุนตะกี้เนาะผู้ร้อยน่ะพาไปอยู่ ผู้ร้อยเล่าละว่ามีผีตายหูมานํตัวนี่ละว่า คนขี้ลูกพุ่นน่ะว่ารอบใดคนขี้ลูกรอบนั้น ก็เลยมันคือใส่โอ้ยบ่แม่นที่ตายหั่นบ่ซั่นดอกเราอยากมาบ้านเพราะว่าตำรวจจุงเฮาความเนาะนั่นตำรวจจุงความ3เถอความไปความมาอยู่3เถอ มันเป็นเคสของเขาบ่ ก็บ่รู้ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กน้อยเนาะก็บ่จักก็ตำรวจพาเฮ็ดเนาะแล้วจุงคามอันนั้นอยู่นี่บ้านโคกนิยมนี่อยู่บ้านไกลๆเฮานี่แล้วก็สิอยากมาบ้านนี่แหละแล้วแต่ว่าหลังนี้ไปบ่ดื้อเนาะ คนที่ถือ คนตาย แล้วเป็นหน้าตาจังได๋ล่ะ งามผู้งามผู้หนึงอยู่นิสัยเราก็ดีแต่เฮาก็ไปไม่เฮาก็บ่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นจังได๋หั่นนะเฮาก็เลยรับรู้ได้แต่แค่นี้ล่ะรู้แต่ว่าเรางามเป็นคนงามผู้หนึงคันว่าปนหลานก็บัดมันบ่มีแนวเฮนี่แหละ พอบ่เฮ็ดจักอย่างแน่ล่ะ บ่เว้าถึงไปวัดเนาะไปหายาปูไปฮอดวัดแล้วยาปูก็เว้าว่าพี่ตายหูมานำก็เลยมาคิดพอว่าที่ตายหั่นเราอยากกลับบ้านบ่
ก็เลยเว้าให้หลวงตาฟังเว้าให้หลวงตาฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นจังไดแล้วเราโอ้แล้วอะเราก็เลยสวดให้แล้วก็ส่งให้ดวงวิญญาณให้แล้วเราก็เอ็ดน้ำมนต์ให้อาบยังดูอยู่สูดรดน้ำมีหยังให้อาบผูกแขนมีหยังให้กลับมาบ้านปกติเลยบัดนี้ เป็นคนละคนเลย บ่คือว่าหัน ที่เห็นหน้าไผกับเบิ่ง เป็นผู้คนเก่าแล้วบัดนี้เป็นล้าเริงตัวล้าเริงเก่าแล้วหมู่ของมาเล่นน้ำก็เล่นกระโหคือเก่าบ่ได้อยากอยู่ผู้เดียวคือบางหันกัดดีว่าแล้วเรียบร้อยแล้วก็อยากไปอีก ยังบ่เก็ต บ่เก็ต นะต้องอยากกลับไป อยากกลับไปอีกยังบ่ทันได้รสชาติน้อยยังบ่ทันได้ลิ้มลองอีหยังเจ้าของยังน้อยอยู่ แต่ว่าทายบัตรประชาชนแล้วยังไปได้บัดนี้ประชาชน 15อีหลีบัดนี้ฮะมาอยู่บ้านบางปีนึงนี่ล่ะ ปีนึงอยู่บ้านนี้ได้เลี้ยงควายกลับมาเลี้ยงควายคือเก่า เลี้ยงคือเก่า เล่นคือเก่าแล้วเฮาบ่ได้เล่นผู้เอ้ยกับน้องเพิ่นเล่นหนังสือเพิ่นก็มีข้ออ้างแหละเนาะเขาเล่นหนังสือเจ้าของเพิ่นบ่เล่นพ่อแม่ยังให้เล่นเราก็เปิดโอกาสให้อยู่เจ้าของเขาบ่เล่นอยากไปก็จังได๋เนาะสิได้ไป หาวิธีละเต้ ก็ไปน้ำนี่ล่ะไปน้ำเคยญาติของเฒ่าแก่นี่ล่ะแต่ว่าลงเทพมื้อแรกก็ไปพักอยู่เพิ่นน้ำเฒ่าแก่มองเก่าม องเก่าเป็นยานบ่ ยานไปเหยียบบันไดมองที่เราเอาหูพาดลงมันกับเลือดมันไหลแต่ชั้นหนึ่งสองลงไปหาชั้นหนึ่งน่ะ ภาพยังจำ ภาพยังติดตาอยู่เลือดเราสิไหลลงไปกองหอด สิกาเขา บ่กล้าเข้าห้องน้ำบ่ ชีบ่แต่อีว่ะ ไปนอนทันคืนเดียว อ๋อแค่คืนเดียว คืนเดียวบ้านนี้หันบ่อยู่เราก็อยากให้อยู่นำอยู่มาอยู่น้ำน้องตาปูมาเลี้ยงน้องให้อันเจ๊คือเก่านี่ว่าซั่นบ่ปล่อยบ่อยู่บ่ยาน ทุกคนที่เฮ็ดงานนำกันอยู่ให้กันยังอยู่หมองเก่า อยู่หมองเก่าอยู่ แต่ว่าญาติของเอ้ยที่ตายหันเราออกมาเลยแล้วก็บ่อยู่คือกันเราหันอยู่กับน้องสาวเรา แม่นบ่ แล้วอานี่ก็ไปอยู่นำที่บ้านเฮานี่ล่ะอีกผู้หนึงที่ลงมาเฮ็ดศพนั่นล่ะบ้านนี้หันมึงบ่อยู่นำกูก็ไปสันมึงไปขายของซอยอันอยู่ร้านอาหารตามสั่ง จ้า อยู่พัทยาก็เป็นน้องสาวเราหั่นน่ะน้องสาวเจ๊ พัทยา อยู่พัทยาบ่แล้วไปพัทยาบ่แล้วจะเปิดหูเปิดตาเนาะ จากเขตเซ็กซี่เบอร์เซ็กซี่ล่ะ จากกรุงเทพก็อยากไปเห็นทะเลไปเลยฮอดพัทยาพัทยาก็มีแต่ที่บ้านเฮาดอกป้าสอนผู้หนึ่งป้าสอนเป็นแม่ครูเป็นแม่ครูมือหนึ่งอยู่ในหันเจ้าของก็บ่ได้เอ็ดหยังพอกระโดดอกยังน้อยอยู่ก็ไปเป็นลูกมือแล้วหั่นล่ะ ตื่นเต้นบ่เป็นพัทยา เลยเนาะมันคือเข้าไปประสบการณ์ใหม่ได้บัดนี้ไปอยู่ร้านอาหารไปอยู่ คืออยากได้ผู้ฝรั่งคือเขานำบ่ เห็น ไป อยู่ พัทยาแม่ คือจากใดอยู่ได้แต่ว่าเจ้าของยังน้อยเขาบ่รีบเบิ่ง เอา ความใฝ่ฝันของเด็กน้อยบ้านนอกเนาะ แต่ต้องมีผู้ฝรั่ง อยากได้อยู่หั่นล่ะแต่ว่าบ่กล้าญาติตามัน ใจ บาดได้สู ใจบ่กล้าพอ ยานผู้ไปน้ำหลังนี่ไปก่อนผู้ไปน้ำหลังนี่มีปลาไหลก็ลงไปได้อยู่น้ำกันจงคนนี้ก็ลงไป เป็นเด้อแก๊ง ไปอยู่น้ำกัน3 คนเป็นแก๊งแล้วบัดนี้ป้าสอนเป็นแม่โคใหญ่ เป็นลูก ช่วง พี่ นี้ไปลงน้ำหลังเป็นลูกพี่ไปเป็นลูกมือแล้วหันล่ะอยู่ได้เลย2-3 เดือนพุ่นละอันนั้นก็ได้ไปอยู่หันนะจงคนนี้เห็นปลาไหลนี่ไปอยู่บ่พอเดือนซะมั้งมันมาอยู่บ่ได้ มันนักบ่งานนักบ่ เขาว่ามันตื่นดึกลูกเสามั้งเขาอาจสิบ่สู้คือได้เฮาจังซี่นะแต่ว่าซุ่มอานี่ก็คือว่าพ่ออยู่ก่อนนะที่อยู่บ่ได้ก็คือนี่สำหรับอาที่อยู่บ่ได้นี่บ้านหลังนั้นหน้าบ้านนี่หั่นเราที่เป็นคนขายกับเขาร้านไปขายกับเขาคล้ายๆจานด่วนข้าวราดแกงหั่นนะข้าวราดแกงอาหาร บ่แม่นโรงแรม แล้ววันนี้หั่นในตัวร้านนี่หันที่เป็นขายของเบตเตอร์เล็ดขายของทุกอย่างเบตเตอร์เล็ดแล้ววันนี้หันน้องชายเล่าเป็นคนเปิดร้านขายของเบตเตอร์เล็ดเล่าหันที่มาเปิดข้างฟุตบาทนี่หันแล้วที่เป็นร้านขายกับข้าวขายข้าวราดแกงมันอยู่ข้างทิฟฟานีมันก็เลยขายดีมันเป็นร้านสนุกเกอร์มันเป็นสถาน กลางคืน สถานที่ท่องเที่ยวอยู่หันขายดีฝรั่งก็หลาย เพิ่นจับมาจากคน โอ้ยอยากจับอยู่นะมีบ่เก่งคือดอกซ้อนแล้วว่านี้อันที่พากันอยู่บ่ได้หันบ่แม่นหยังเด้น้องชายเล่านะมักมาใส่งานซุมได้เฮา
ไปแบะลั่งน้ำปลาเอ้ยลั่งเบียร์เอ้ย งานหนัก ลั่งน้ำโคกน้ำหยังเอ้ยทั้งที่เงินจ้างมาเป็นเงินเจนี้เพิ่นน่ะบ่ได้จ้างเฮาจักบาทแต่ว่ามาใส่ให้เฮาไปแบะ อยากใส่อยาก คือคนที่แต่บ่ยอมเสียเงินจังซี่นะมันมาใส่คนงานของเจนี้บัดนี้แต่เฮาเป็นรับเงินเดือนน้ำเจเนาะเฮาก็บ่อยากไปเฮ็ดให้แล้วเนาะก็เลยตกลงคุยกันแล้วมันบ่อยู่ละอยู่บ่ได้ละเขาก็เปรียบโพด ก็เลยพากัน พากันกลับบ้านแต่ป้าสอนนี่เขาบ่ใส่ได้เขาเก่งใจ เป็นเซฟไง เซฟใหญ่แล้วระดับใดเนาะเขาบ่ใส่ลาวใส่แต่ผู้เด็กน้อยนี่แหละในใจก็มึงสิบ่ใหญ่จักถือบ่บ่ได้ อาคาด โอ้ยเนาะ กลับมาอยู่บ้านบัดนี้หันก็ที่ได้กลับมากะเทหันบ่ที่แต่งงานนกแล้วที่แต่งงาน ก็เลยมาซื้อมาซอยงานแต่งงานนำหั่นล่ะ ก็เลยถือโอกาส ตะกี้นกเขาอยู่โรงงานยิบผ้าอยู่กรุงเทพแล้วอยู่แถวบางกะปิเคยไปมาหาจูอยู่ตอนอายุลาดเทวีฮะอยู่ลาดเทวีก็เคยไปเล่นน้ำจ้า อยู่โรงงานยิบผ้าลาวก็ฮู้จักพวกรุ่นพี่รุ่นหยังก็พอได้ฮู้จักเขาอยู่จ้าหมู่ของหั่นน่ะแล้วบ้านนี้หั่นแต่งงานก็เลยพากันมาแต่งงานนกนี่ล่ะแต่งงานนกแต่งแล้วก็อยากไปอีกกรุงเทพ ยังบ่เค็ดยังบ่ลา บ่อยากไปอีกแล้วจังได๋สิได้ไปเนาะบัดนี้เนาะโทร กับ ไป มะเร็งควายคือเก่าอยู่อ่ะ ก็ความมันเลี้ยงควายนี่นะมันจังอยากไปกรุงเทพมันกลับมาก็มีชีวิตเก่าๆเดิมๆคือเก่า มั หั่ น น เห น่ะ มือนน้ำเนาะ มันบ่ก้าวหน้ามันบ่อีหยังหั่นน่ะในเมื่อเจ้าของบ่เรียนล่ะไปอยากไปโทรไปหาฝากให้แน่นะอยากไปอยู่โรงงานมองเธออยู่นะอยากมารอไปสาวโรงงาน อยู่โรงงานอีเบะขออีเบะก็อยากไปทำงานมึงสิไปทำงานใส่ไปโรงงานเก่ามึงอยู่หั่นแล้วก็เลยบัดนี้มึงสิไปจังไดมึงสิไปกับไผไปผู้เดียวนี่ล่ะเนาะก็เลยว่าสิล่ะไปได้อยู่ไป2เทื่อแล้วเทื่อที่3มันยังมันสิไปบ่ฮอดกรุงเทพอีเบะมีเงิน1,000แล้วส่งค่ารถ ตัวค่ารถ1,000กับปาน10,000 โอ้ย1,000ในสมัยนั้นเนาะไปเลยขึ้นรถโทรไปเองเลยไปโรงงานนั่งรถไปเองพ่อไปได้มาได้ล่ะไปแล้วเขาก็โทรนกเขาก็โทรเพราะทางหมู่กองเขาแล้วเนาะไปมันก็เข้าได้ง่ายๆสบายๆเขาก็ต้อนรับมองอยู่มองนอนบอกนกก็ยังอยู่คือเก่านะก็เลยบ่มีหยังเนี่ยทำงานอยู่หันเท่าแก่ก็แพงเนี่ยเฮาบ่กินบ่เล่นบ่เที่ยวเนาะวันหยุดเขาไปกินข้าวร้านอาหารก็ไปเที่ยวครับเที่ยวบ่าก็บ่ไปน้ำเขาเจ้าของก็ไปซื้อไข่ซื้อมาไว้กิน เก็บเงิน เก็บเงินอย่างเดียวบ่ค่อยไปใส่สะโอนมันได้เงินทำงานเหมานี่แฮงได้เงินสะโอนมันก็เลยสิเห็นต้นเงินมามันมีกำลังเนาะมีกำลังไปอยู่โรงงานทัน7 เดือนได้เงิน 40,000 เนาะเป็นอยู่40,000 สมัยนั้น แต่เองงาน3 โมงก็ยังบ่ฮอดปี ได้เงิน 40,000 ก็ยังบ่ทันยักมาดอกตอนนั้นก็ติดต่อกับผู้บ่าวเนาะผู้บ่าวสิมาแต่ไต้หวันมีผู้บ่าว เกณฑ์จดหมายติดต่อกันนี่ผู้บ่าวบ่เอามาทาผู้บ่าวก็สิมาแหละสิมาห้องมาขอความหมายเจ้ามือทาอยู่อื่นเด้ออันนะ มักอยู่ว่าซั่นผู้บ่าวตอนนะคะ ตอนนั้นบอกว่าเล่นซื่อๆมันเล่นควบหลายคนเด้เพิ่นงาม สาวสวยประจำปัญหาบัดจักสันประมาณนั้น บอกปันเพิ่นงาม สาวสวยก็ถาม ก็เล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่ามักก็คือก็เอาได้หั่นน่ะสมัยนั้นหั่น เอาก็คือเคยได้ยินว่ายายกันนี่ไปบวชมาแม่นบ่ เอ้ยยังบ่ได้ฮอดตอนนั้นตอนแต่ว่าตอนนี้หันยังคุยกันกับตะเที่ยวนี่หันยังหวาน ยังหลายคนอยู่ว่าซั่นเถอะ ยังคบอีกอยู่ผู้หนึงอยู่คำตะกามีผู้บ่าวคำแต่กา มีผู้บ่าวคำตะกาก็คบกันอยู่แล้วบัดนี้หันแต่ว่าหันบ่ได้จริงจังกับคำตะกานี่ว่าสิบ่เอาเพราะว่าเราเป็นคนเล่นคนกินก็บ่ได้คิดว่าสิเอามาเอาเป็นผัวนะบ่ได้คิดจะสร้างครอบครัวกับเราแต่กับตะเที่ยวนี่คิดว่าสิมาแต่งมาแปลงกันอยู่คิดว่าอยากเศร้าล่ะชีวิตโสดนะ มีคนที่ ก็ได้ไปแล้ว ไป3 เธอแต่ก็บ่ฮอดปีจักมอง บ่ฮอดปีจักมองบ้านนี้หั่นเบื่อล่ะมาอยู่บ้านมันก็ได้เลี้ยงควายมันสิเอาหูดีกว่านะคิดว่าให้ผู้เลี้ยงก็ คิดว่าได้มันน่ะบ่คือความคิดเจ้าของแต่ในบ้านนี้ก็มาอยู่บ้านนี้หั่นเพิ่นเราสิมาจากไต้หวันก็ผัดสิเป็นประมาณ
อีกเป็น10เป็น20มื้อพุ่นเนาะ ม ผู้บ่าวอยู่คำตะกาก็มาเล่นน้ำเลยบัดนี้มาเล่นก็อยากได้บัดนี้ อืม ก็ฮู้จักว่าทางนี้มีผู้มีอันมีผู้สิมาเอา อืม ทางนั้นก็สิสิ่งตัดหน้าบัดนี้สิ่งตัดหน้าคือให้พ่อให้แม่มาทาบทาม อืมฮู้จักแล้วว่าทางนี้หาสิเอาผู้ เออ ก็เลยไปบอกพ่อแม่ทางนั้น เออ ให้ฟ้าวมาขอทางนี้อืม โดยความที่ก็คันที่ว่ามีใจกับบ่แม่นบัดนี้ อืม น้องชายเพิ่นนี่น้องชายตะแถวนี่ จ้ะ ผู้ว่าสิเอากันนี่จากไต้หวันนี่ อืม เว้าให้อาก็เลยเครียดเว้าให้อาแบบประมาณว่าไปทำงานอยู่โรงงานยิบพาคือไปขายตู่ บอก เออเว้าปานนี้ล่ะนี่ แม่ คน นบ โฮ อก มนี่เขาลีล้วนนี่แหละ แม่นบอก เออ คลีโรน เว้าปานนี้ล่ะ ไปทำงานยิบพาคือไปขายตั๋วคือสิได้เงินหลายแท้ อืม เพราะว่าได้เงินมา 40,000น่ะมาซื้อมอเตอร์ไซค์อีโวคันแรกในชีวิต อืมสมัยแล้ว40,000ก็ซ้ำ400,000มาได้ โอ้ เนาะ ยจักแล้วจะคือจำได้แต่ว่า จนเฮ็ดให้ผู้เฒ่าในบ้านนี่มากพุ่นละไป เป็น ว่ามัน เนาะ ไปทำงานได้เงินได้คำอืม นี่แหละหนึ่งในนั้นกับแม่หยานี่ละมักแฮง ยายจอย มักอยากได้เป็นลูกไผว่ามันไปทำงานมันเก็บเงินเก็บคำได้คันมันมาใส่ดีคันมันมามีครอบครัวของว่ามาเป็นลูกไผนี่ มันก็คือที่พาครอบครัวอย่างเรื่อยลุงเรืองอยู่ความคิดของผู้เฒ่าเนาะมันเก็บเงินได้กับบ้านนั้นแม่ ไม่เท่ามากกว่าเธอ เออ ไม่ยามาก ผู้เฒ่าในบ้านมักก็เลยมาเขียนให้นี่แหละคำเว้าของน้องชายเรานี่แหละเขียนแห้งก็เลยเว้าว่า ผู้ชายบ่ได้มีคนเดียวในโลก อืม บ่ได้มีซ้ำแต่อายมึง เป็นไรล่ะ บ่ได้มีแค่อายมึงซ้ำอายมึงกูบ่เอาก็ได้ เออ เป็น บ่ได้อึดกูเอากูความคิดได้ คิดกับว่าเอิ้นก็พอดีทางคำตะกาเขามาทาบทามก็เลยตกลงปรงใจกับเขา แต่ว่าก็ยังบ่ได้มันได้หมายกันดอกแค่มาทาบทามไว้ว่าตกลงกันค่าดอกเท่าใดว่า30,000เขาก็ยังบ่ทันมาฮ้องมาขออีหลีดอกแค่มาทาบทามกันไว้ แล้วก็สิหามือมาฮ้องมาขอแล้วอีตานี่ก็มาแต่ไต้หวัน แม่นบ่ มันสิจบตอนใดนี่มันยาวได้ แม่นบ่ ยัดโตได้ เดี๋ยวมันสิเกิดซึกสิ่งนางมันบ่ แม่นเรื่องยาวได้ เลิกมันยาวแห้ง ได้อีกเรื่องหนึง แม่นบ่ผู้ใดอยากส้มอยากติดตามมันต้องรอติดตาม EP 2เด้อมันจะเป็นซึกสิ่งนาง ตัวนี้น่ะมันจะเป็นแบบ แห้งแบบว่าสิเป็นแบบอัธรสมีอัธรสหลายๆอย่าง ต้องรอติดตามตอนที่ EP 2 เว้าคือเพิ่นงามหลายเนาะ ย่าได้สาวงามบันทาเด้อสมัยตะกี้น่ะแล้วก็ฝากกดติดตามถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง EP 2นี่ฝากกดติดตามเลย2เมลิมีนะคะมื้อนี้ก็เฮา2คนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ